ถ้ำแห่งนั้นคือที่พำนักของพญางูผู้ดูแลผืนป่าแห่งนี้ครับพวกเขากระหน่ำยิงสาดกระสุนใส่ร่างอสุรกายยักษ์จนหมดแม็กซ์สิ่งที่พวกเขาเห็นมันคืองูขนาดใหญ่ยักษ์กดติดตามเลยกดติดตาม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับงูยักษ์เนี่ยนะครับมีปรากฏอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะทุกคนแม้แต่ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีตำนานที่พูดถึงเรื่องราวของงูขนาดยักษ์ที่ออกมาเขย่าขวัญกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั่นก็คือตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับงูยักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับเรื่องราวของงูยักษ์ตัวนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเรื่องราวจะสนุกสนานน่าติดตามแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมย้อนกลับไปเมื่อราวปีพุทธศักราชที่ 2485 ช่วงปลายของสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเทศไทยเนี่ยถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นใช้เป็นฐานส่งกำลังเพื่อนำทัพเดินทางไปโจมตีกองทัพอังกฤษและอเมริกาที่อยู่ในประเทศพม่าและเพื่อให้การเดินทางและการลำเลียงอาวุธเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและราบรื่นกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจึงจำเป็นต้องสร้างทางรถไฟและสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านเฉลยศึกจำนวนมากที่ถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจับมาได้จึงถูกนำมาใช้เป็นแรงงานในการสร้างทางรถไฟในจังหวัดกาญจนบุรีและแน่นอนว่าสภาพภูมิประเทศของจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นป่ารกทึบมีแม่น้ำแควกว้างใหญ่คดเคี้ยวไหลผ่านมีต้นไม้เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีชุกชุมไปด้วยยุงป่าและก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านักล่าที่พร้อมจะออกมาล่าเอามนุษย์กลับไปเป็นมื้อค่ำสิ่งเหล่านี้เองล่ะครับเป็นเหตุที่ทำให้ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟนั้นมีทั้งโรคระบาดทั้งไข้ป่าและสัตว์ร้ายฆ่าชีวิตเฉลยศึกที่สร้างทางรถไฟไปอย่างมหาศาลจนมีคำกล่าวเปรียบเปรยเอาไว้ว่า1ไม้หมอนบนทางรถไฟสายนี้เนี่ยแทน1ชีวิตมนุษย์ที่เสียไปเลยนะครับเหล่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับใช้เฉลยศึกถางป่าทำทางเข้าไปในป่าลึกแล้วก็ตั้งฐานบัญชาการเป็นจุดๆกระจายไปตามเส้นทางที่จะทำการก่อสร้างทางรถไฟจนกระทั่งถึงเส้นทางบริเวณอำเภอไซโยกซึ่งเป็นป่ารกทึบที่ไม่เคยมีใครย่างกลายเข้าไปเลยแม้แต่ครั้งเดียวกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยจึงเป็นกลุ่มแรกที่รุกล้ำเข้าไปในป่าอันแสนลึกลับแห่งนี้อย่างไม่เกรงกลัวไม่ว่าจะเป็นถ้ำซอกหินต้นไม้เก่าแก่มากมายถูกนำมาดัดแปลงเป็นป้อมปราการที่พร้อมสำหรับการรบแต่หารู้ไหมว่าการกระทำของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลุกล้ำผืนป่าธรรมดาทั่วไปแต่กลับเป็นการรุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของอสูรกายยักษ์ที่จะเขย่าขวัญกองทัพทหารญี่ปุ่นไปตลอดกาลล่ะครับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะตั้งฐานที่มั่นบริเวณกลางป่าลึกแห่งนี้เพื่อเป็นที่พักของทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อควบคุมเหล่าเฉลยศึกมีการจัดชุดเวรยามตามมาตรฐานของกองทัพเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและป้องกันเหล่าเฉลยศึกหลบหนีกองทัพญี่ปุ่นได้จัดชุดลาดตระเวนรอบๆกองทัพเข้าเวรสลับผัดเปลี่ยนกันเป็นกะละ15นายแต่มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอยู่ครับทุกคนเพราะเมื่อทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งออกไปลาดตระเวนนั้นมักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยวันละนาย2นายสร้างความวิตกกังวลให้กับผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่ากำลังพลที่หายไปอย่างไร้สาเหตุนั้นอาจจะถูกฆ่าศึกลอบทำร้ายหรือจับตัวไปเพื่อล้วงความลับแล้วก็รอวันบุกเข้ามาโจมตีก็เป็นได้จึงได้มีการส่งกำลังทหารเพิ่มเข้ามาในป่าแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจากที่เคยลาดตระเวนจุดละคนก็กลายเป็นจุดละ2คนถึง3คนแต่ถึงจะมีการเพิ่มกำลังพลเข้ามามากขึ้นสักแค่ไหนมันก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นเพราะยังคงเกิดเหตุการณ์แบบเดิมขึ้นอย่างต่อเนื่องยังคงมีทหารหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ผู้บัญชาการของกองทัพจึงสั่งการอย่างเร่งด่วนให้จัดทีมเพื่อค้นหาแล้วก็แกะรอยเหล่าทหารที่หายไปในเช้าวันรุ่งขึ้นทันทีกองทหารที่ได้รับหน้าที่แกะรอยเพื่อหาสิ่งผิดปกติได้ออกลาดตระเวนไปรอบๆพื้นที่ในรัศมีประมาณ5 กิโลเมตรจนกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งที่มีลักษณะเป็นโพรงลึกมืดและมีบรรยากาศที่หนาวเย็นชวนให้ขนลุกหัวหน้าชุดลาดตระเวนเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบจัดทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปสำรวจในถ้ำทันทีและในระหว่างที่ทหารส่วนหนึ่งเข้าไปสำรวจถ้ำอยู่นั้นจู่ๆกองทหารที่เฝ้าอยู่ภายนอกก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น2 ครั้งจึงคิดว่าน่าจะมีการต่อสู้กับศัตรูฝ่ายตรงข้ามเลยรีบส่งทหารอีกกลุ่มเข้าไปเสริมทัพทันทีแต่ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่กำลังเสริมถูกส่งเข้าไปในถ้ำกลุ่มทหารญี่ปุ่นก็ต้องวิ่งแตกกระเจิงกันออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดพร้อมกับเสียงตะโกนด้วยความตกใจว่าสัตว์ประหลาดกลุ่มทหารที่เข้าไปในถ้ำเนี่ยเหลือรอดออกมาเพียงไม่กี่คนนะครับทุกคนพวกที่รอดออกมาได้เล่าถึงสิ่งที่พวกเขาพบเจอภายในถ้ำแห่งนั้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและใบหน้าที่ตื่นเต้นว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นมันคืองูขนาดใหญ่ยักษ์พวกเขาไม่เคยพบเจองูที่มันมีขนาดใหญ่โตเท่านี้มาก่อนแรงงานชาวไทยเนี่ยต่างเชื่อกันว่าในถ้ำแห่งนั้นคือที่พำนักของพญางูผู้ดูแลผืนป่าแห่งนี้ครับผู้บัญชาการของทหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้สั่งการให้จัดการกับงูยักษ์ตัวนี้อย่างเด็ดขาดโดยการเอาระเบิดเนี่ยยัดเข้าไปในถ้ำเพื่อระเบิดทุกสิ่งในถ้ำให้แหลกเป็นจุนระเบิดจำนวนมากจึงถูกลำเลียงเข้าไปในถ้ำให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเข้าไปได้ระเบิดเนี่ยนะครับถูกจุดชนวนตั้งแต่ปากถ้ำไล่เข้าไปเรื่อยๆถึงข้างในถ้ำเกิดเปลวไฟแล้วก็ฝุ่นเนี่ยฟุ้งไปทั่วและหลังจากสิ้นเสียงระเบิดเหล่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็พากันกลูเข้าไปในถ้ำนั้นเพื่อสำรวจอีกครั้งและสิ่งที่พวกเขาเห็นจนต้องตะลึงก็คือชิ้นส่วนของงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์ยาวหลาย10 เมตรความกว้างพอๆกับตู้กับข้าวที่มีอยู่ในกองทัพปากของมันเนี่ยใหญ่โตมากพอที่จะเขมือบคน3 คนได้ในคำเดียวแถมยังมีฟันที่แหลมคมเหมือนกับเคี้ยวที่พร้อมจะแทงทะลุร่างของเหยื่อได้อย่างง่ายดายแม้ว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้นะครับจะมีร่างกายที่ใหญ่โตมหึมาแต่ก็ไม่อาจจะต้านทานแรงระเบิดจำนวนมากที่กองทัพญี่ปุ่นประเคนเข้าไปในถ้ำได้ร่างกายของมันเนี่ยนะครับขาดเป็นท่อนๆแต่มันก็ยังมีลมหายใจอยู่และยังคงดิ้นรนพาร่างอันบอบช้ำของมันพยายามเลื้อยหนีออกจากถ้ำเศษซากชิ้นเนื้อของเจ้างูยักษ์ยังคงกระดิกดิ้นไปมาอยู่บนพื้นพวกทหารญี่ปุ่นเนี่ยไม่รอช้าครับพวกเขากระหน่ำยิงสาดกระสุนใส่ร่างอสุรกายยักษ์จนหมดแม็กปลอกกระสุนของทหารหลาย10 นายหล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมดอสุรกายยักษ์ตัวนี้ไม่อาจจะหนีพ้นความตายจากการลงทันของทหารญี่ปุ่นไปได้มันขาดใจตายแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเหล่าทหารกล้าผู้พิชิตเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นี้ได้ทำการแล่เนื้อของเจ้างูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆเพื่อความสะใจและเป็นการล้างแค้นให้กับผู้ที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสมเหล่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้พบกับหลักฐานมากมายที่ทำให้มั่นใจได้ว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้แหละที่เป็นต้นเหตุของการหายตัวไปอย่างลึกลับของเหล่าทหารลาดตระเวนเพราะในถ้ำที่มันอาศัยอยู่นั้นนะครับมีเศษซากกระดูกกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นมีทั้งกระดูกของสัตว์เล็กไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่และก็กระดูกของมนุษย์ผสมกันอยู่ทั่วบริเวณถ้ำพวกเขายังพบอีกว่าไม่ใช่เพียงแค่ทหารญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับที่ตกเป็นอาหารของเจ้างูยักษ์ตัวนี้เพราะภายในถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีกระดูกของมนุษย์อยู่นับร้อยชิ้นเลยล่ะครับซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับทุกคนก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าสืบทอดกันมาปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่นแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่เนี่ยต่างก็เชื่อแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนเพียงแต่อาจจะมีข้อมูลบางอย่างผิดเพี้ยนไปบ้างตามกาลเวลาแต่พวกเขาก็ยังคงยืนยันเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าในอดีตของผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีมีงูขนาดใหญ่ยักษ์อาศัยอยู่อย่างแน่นอนล่ะครับและเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับงูยักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย